วัสดีทุกท่านกับวันนี้กับผมกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดนม100มิลลิลิตรครับเป็นขวดนมเปรี้ยวเป็นขวดพลาสติกที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วครับตัวเนื้อพลาสติกนำมาล้างกันครับค่อนข้างดีอยู่ครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับผมเป็นขวดพลาสติกสีขาวนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดเหลือใช้ครับผม